สวัสดีค่ะดิฉันอาจารย์ศิริการตีละสุวรรณวาสีอาจารย์ประจำสาขาวิชาธุรกิจระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครต้อนรับเข้าสู่ก้าวแรกบนเวทีสู่การเป็นพิธีกรมืออาชีพค่ะ Welcome to the first step to become a professional MC สวัสดีค่ะครูทีน่าสวัสดีค่ะคลิปที่3แล้วเนอะใช่ค่ะคลิปแรกเนี่ยเราได้รู้เกี่ยวกับรูปแบบของงานแล้วก็หน้าที่ต่างๆของพิธีกรไปแล้วนะคะคลิปที่2เราก็ได้รู้ตัวอย่างประโยคต่างๆที่สามารถนำไปปรับใช้นะคะและคลิปสุดท้ายนี้คลิปสุดท้ายเราก็จะมาพูดถึงสิ่งที่หลายๆคนกลัวกันก็คือปัญหาหน้างานที่อาจจะเกิดขึ้นได้และเราก็จะพูดถึงเคล็ดลับต่างๆที่พิธีกรมืออาชีพเขาใช้กันเรื่องแรกเลยคือเรื่องที่ไม่คาดฝันหลายๆคนกลัวไม่กล้าที่จะเป็นพิธีกรเพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดสิ่งอะไรที่มันไม่คาดฝันขึ้นเนี่ยจะทำยังไงทำไม่ถูกใช่ค่ะไม่งั้นทุกคนก็จะสามารถเป็นพิธีกรได้หมดพิธีกรไม่ใช่คนที่มาอ่านสคริปต์พิธีกรคือคนที่ดำเนินงานให้งานเป็นไปบรรลุเป้าหมายราบรื่นและบรรลุเป้าหมายจะให้พูดถึงตัวอย่างที่คล้ายกันของอาชีพพิธีกรเนี่ยอาชีพพิธีกรจะคล้ายกับอาชีพของนักบินเนี่ยคือคนที่จะต้องนำผู้โดยสารขึ้นจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งได้อย่างราบรื่นไม่มีการตกกลางคันถูกไหมคะก็เหมือนกับเราพิธีกรจะต้องทำให้งานเนี่ยเริ่มและจบได้อย่างราบรื่นนะคะการที่เราเป็นนักบินเราไม่จำเป็นจะต้องไปเติมน้ำมันไปดูเครื่องยนต์ต่างๆเหมือนกันพิธีกรก็ไม่จำเป็นจะต้องไปจัดเก้าอี้ไปจัดเวทีแต่เราหน้าที่ของเราเหมือนนักบินค่ะก่อนที่จะนำเครื่องขึ้นก่อนที่จะเริ่มงานเราควรจะตรวจเช็คก่อนว่าตรงนั้นพร้อมไหมตรงนี้พร้อมไหมน้ำมันพร้อมไหมเอนจินพร้อมไหมปีกเปิกทุกอย่างพร้อมพิธีกรต้องไปเช็คก่อนว่าคนที่จะขึ้นบนเวทีมาหรือยังท่านนั่งอยู่ที่ไหนการแสดงบนเวทีมาหรือยังเป็นการแสดงเกี่ยวกับอะไรนะคะต้องพร้อมทุกอย่างมีการมอบรางวัลก็จะต้องรู้ว่ารางวัลจะมอบเมื่อไหร่อย่างไรอันนี้แหละค่ะก็จะทำให้สิ่งที่ไม่คาดฝันที่เรากลัวกันนักหนาเนี่ยมันจะน้อยลงเยอะมากๆครูอยากจะเน้นนะคะว่าจะต้องไปก่อนงานไปตรวจเช็คทุกๆระดับทุกๆขั้นตอนนะคะเราลองมาพูดถึงสิ่งที่ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นมีอยู่อะไรบ้างอย่างครั้งที่แล้วของเชอรี่ที่ไปทำงานเป็นพิธีกรที่งานประชุมวิชาการนานาชาติอะไรที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นบ้างคะก็คือการที่แบบมีเดทแอร์ค่ะเดทแอร์เพราะว่าเหมือนแบบเขาเตรียมพิธีในการรางวัลนะคะช้าคราวนี้มันก็จะเกิดเดทแอร์แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราควรจะพูดอะไรเพราะว่าเป็นงานประชุมวิชาการนานาชาติซึ่งเป็นงานทางการนะคะเขาเรียกฟอร์มอลแล้วตอนนั้นเราทำอะไรคะเราก็พยายามพูดถึงguest speaker ค่ะว่าเรากล่าวถึงงานของท่านนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นการประวิงเวลาไปก่อนระหว่างที่เขากำลังเตรียมของรางวัลใช่ไหมคะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆสิ่งที่เราสามารถเตรียมตัวไปได้ก็คือเราจะต้องเตรียมตัวข้อมูลเกี่ยวกับงานนั้นๆข้อมูลเกี่ยวกับคนที่จะขึ้นมาบนเวทีถึงเวลาพอมีเดทแอร์เราก็สามารถที่จะนำข้อมูลนั้นมาพูดได้เราสามารถพูดด้วยว่าก่อนหน้านี้เราได้ทำอะไรกันไปบ้างระหว่างที่รอที่เขากำลังเตรียมพานอยู่ถ้ายังเตรียมพานไม่เสร็จเราก็พูดต่อไปเรื่อยๆถึงสถานที่การจัดงานครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ครั้งที่แล้วเป็นยังไงสิ่งพวกนี้ข้อมูลพวกนี้เราจะรู้ได้อย่างไรเราจะต้องเตรียมตัวไปก่อนนะคะอีกอย่างหนึ่งที่ครูเห็นหลายๆครั้งก็คือว่าไมโครโฟนอยู่ๆพูดอยู่ไมโครโฟนไม่มีเสียงถ้าไมโครโฟนไม่มีเสียงนะคะครูเคยพูดเจอกับตัวเองเลยนะจ๊ะครั้งถัดไปก็คือว่าเราควรจะไปหน้างานไปดูว่าแบตเตอรี่ที่เขาชาร์จไมโครโฟนเนี่ยชาร์จเต็มหรือเปล่าถ้าสมมุติว่าเต็มงานจะต้องดำเนินการไปทั้งวันเลยเนี่ยจะต้องมีไมโครโฟนสำรองนะคะแต่ถ้าสมมติไมโครโฟนอยู่ๆพูดอยู่ว่าหยุดควรจะทำยังไงอยู่ดีค่ะไมโครโฟนหยุดหมดแล้วไม่มีเสียงออกไปคิดว่าพิธีกรเนี่ยควรจะพูดดำเนินรายการต่อแล้วก็คิดว่าทางช่างเทคนิคก็น่าจะรีบเข้ามาแก้ไขสถานการณ์ให้เราด้วยนะคะแล้วเราก็อาจจะขออภัยอย่างนั้นนะแต่ว่าจริงๆแล้วเราควรจะไปก่อนงานเพื่อจะมีไมโครโฟนเตรียมไว้เยอะๆอันนี้สามารถที่จะป้องกันไอ้สิ่งที่ไม่คาดฝันง่ายๆเกิดขึ้นได้เรื่องถัดไปที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะที่ครูหรือลูกศิษย์ครูหลายๆคนประสบมาก็คือว่าคนที่จะเชิญขึ้นมาบนเวทีกล่าวเปิดงานเป็นท่านประธานถึงเวลาหน้างานบอกว่าท่านประธานติดธุระจะต้องเป็นรองประธาน
เราก็เตรียมชื่ออ่านชื่อท่านประธานทั้งชื่อทั้งนามสกุลทั้งตำแหน่งไปเรียบร้อยแล้วถึงเวลาเอาเปลี่ยนชื่อนะคะสิ่งที่เราจะต้องมีในฐานะของพิธีกรคือคนที่เป็นคนที่เรียนรู้ได้เร็วและเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่เป็นไรเราก็จะต้องตั้งสติแล้วหาชื่อของท่านหานามสกุลของท่านมาพูดนะคะเรื่องที่3ที่อยากจะมาแบ่งปันมีอะไรอีกก็คืออย่างเช่นขณะที่เรากำลังเชิญขอกราบเรียนเชิญท่านประธานขึ้นกล่าวบนเวทีหันไปท่านประธานไม่อยู่ท่านประธานไปไหนไปห้องน้ำสมมุตินะคะสิ่งพวกนี้เราสามารถที่จะประสานงานนี่คือคุณลักษณะอย่างหนึ่งของพิธีกรคือจะต้องเป็นคนที่ประสานงานกับคนต่างๆได้เก่งได้ดีด้วยเราจะต้องไปก่อนงานประสานงานกับเขาว่าท่านประธานท่านจะนั่งที่ไหนคะถึงเวลาแล้วเวลาเท่านี้โมงเท่านั้นโมงเดี๋ยวดิฉันจะเรียนเชิญท่านประธานขึ้นมาบนเวทีรบกวนผู้ประสานงานช่วยแจ้งท่านประธานไว้ก่อนอย่างนี้นะคะก็จะทำให้เหตุการณ์ไม่คาดฝันไม่เกิดขึ้นเรื่องที่4ก็คือการเปลี่ยนลำดับงานค่ะมีหลายๆครั้งเปลี่ยนลำดับงานนะคะอย่างเช่นว่าเขาบอกว่าผู้บรรยายคนที่1คนที่2คนที่3พูดตอนช่วงเช้าคนที่4คนที่5คนที่6พูดตอนช่วงบ่ายนะคะพอไปหน้างานปุ๊บคนที่3ให้พูดตอนบ่ายคนที่4มาพูดแทนคนที่3ช่วงเช้าเป็นแบบนี้สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือต้องรีบปรับเปลี่ยนนะคะปรับเปลี่ยนแล้วเขียนสคริปต์มาแบบไหนก็ต้องปรับเปลี่ยนสคริปต์ให้ได้อย่าตื่นตระหนกถ้าเราเตรียมตัวไปดีๆเนี่ยหน้างานเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันจะต้องปรับเปลี่ยนอยู่แล้วต้องคาดหวังว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ตื่นตระหนกเราก็สบายๆเอาเปลี่ยนไม่เป็นไรค่ะขอชื่อค่ะโอเคชื่อเดิมนะคะก็พูดไปก็มีสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้บ่อยๆและเป็นเรื่องปกติการที่เราเป็นพิธีกรเราจะต้องควบคุมสติของเราให้ได้แล้วสามารถที่จะเปลี่ยนไปตามหน้างานให้ได้สิ่งที่สำคัญที่ครูอยากจะเน้นย้ำก็คือว่าเราจะต้องเตรียมตัวไปให้มากกว่า 100% สมมุติว่างานนั้นเราจะต้องเตรียมตัว 100% ให้เตรียมข้อมูลไปมากกว่ายิ่งโดยเฉพาะเราเป็นพิธีกรหน้าใหม่แล้วเนี่ยเราควรจะเตรียมไป 200% เลยถึงเวลาหน้างานเนี่ยเราต้องคิดก่อนว่าเอ๊ะถ้าเกิดอันนั้นขึ้นเราจะทำยังไงเขียนไปก่อนถ้าเกิดอันนี้ขึ้นเราจะทำยังไงถ้าเขาเปลี่ยนประธานจากคนไทยไปเป็นคนต่างชาติเราจะมีคำพูดเป็นภาษาอังกฤษไหมเตรียมไปก่อนเลยค่ะไม่ได้ใช้ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันมีอะไรที่เกิดขึ้นมาเราจะต้องสามารถที่จะนำสิ่งที่เราเตรียมไปแล้วเนี่ยเอามาพูดได้แล้วก็จะทำให้งานราบรื่นได้นะคะอันนั้นก็คือสิ่งที่ไม่คาดฝันตอนนี้เราก็จะมาพูดถึงเคล็ดลับของพิธีกรมืออาชีพที่เขาประสบความสำเร็จกันนะคะคำว่านะคะอย่าพูดบ่อยๆนะคะถ้าเราจะไม่อยากจะพูดคำพวกนั้นบ่อยๆเนี่ยเราควรจะเตรียมไปพูดก่อนถึงเวลาเราก็จะมามีคำนอกจากนะคะมีอะไรอีกนะแล้วก็นะคะแล้วก็สิ่งพวกนี้ถ้าเราเตรียมตัวไปเยอะก็จะไม่มีปัญหาและอย่างหนึ่งของพิธีกรที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเวลาที่เขาขึ้นไปบนเวทีเป็นพิธีกรเนี่ยเขาจะมีการอัดคลิปลองดูอัดคลิปตัวเองพูดบนเวทีเพื่อที่จะนำมาพัฒนาสำหรับเวทีถัดไปทำให้ดีขึ้นแล้วถ้ามีงานเข้ามาหรือว่ามีโอกาสที่จะสามารถเป็นพิธีกรบนเวทีได้ให้ลองทำดูเลยนะคะเพื่อที่จะสะสมประสบการณ์นะคะสั่งสมประสบการณ์เพื่อที่จะให้เราเก่งขึ้นครูทีน่าคะแล้วมีสิ่งที่เราไม่ควรพูดบนเวทีด้วยไหมคะคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากๆสิ่งที่เราไม่ควรพูดบนเวทีก็อย่างเช่นศาสนาเรื่องเพศนะคะเรื่องอะไรอีกศาสนาเพศการเมืองไหมการเมืองก็ไม่ควรพูดประมาณ3สิ่งนี้ค่ะที่เราไม่ควรพูดบนเวทีเพราะเราไม่รู้ว่าคนที่เข้ามาร่วมงานเนี่ยมาจากหลากหลายเชื้อชาติหลากหลายศาสนาหรือความคิดทางการเมืองที่แตกต่างกันเนอะเราจะต้องทำให้คนที่มาร่วมงานเนี่ยมีความสุขที่เข้ามาร่วมงานกับเราไม่มีการขัดแย้งกันแล้วพูดถึงเรื่อง body language หรือท่าทางของพิธีกรต้องสง่างามอย่างนี้เขาเรียกว่าสง่างามการจับไมโครโฟนจับแบบนี้จับอย่างนี้จับยังไงดีจับนี้ดูไม่ดีเนาะอย่างนี้ได้ถ้าเป็นนักร้องนะคะแต่ถ้าเราเป็นพิธีกรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานทางการไม่ทางการควรจะจับให้มันดูมีบุคลิกที่ดีนิดนึงนะคะจับประมาณตรงกลางๆของส่วนด้ามของไมโครโฟนการยืนก็เหมือนกันนะคะการยืนผู้หญิงอาจจะยืนอย่างอาจารย์เชอรี่ยืนอย่างนี้สวยงามมากนะคะของผู้ชายอาจจะยืนขากลางกว้างนิดนึงเพื่อให้ยืนได้อย่างมั่นคงและดูเป็นแมนอย่างนี้ก็ได้นะคะสาย
สายตาถ้าเราเป็นพิธีกรอยู่บนเวทีแต่เรามองอยู่จุดเดียวเราเกรงมากจุดเดียวนะคนที่อยู่เป็นคนที่เข้ามาร่วมงานเนี่ยเขาจะเราไม่สนใจเขาก็จะไม่สนใจเราวิธีการคือเราควรจะมองกว่าสายตาให้ครอบคลุมถึงทุกๆคนที่ยืนอยู่ที่นั่งอยู่เป็นผู้ร่วมงานนะคะง่ายๆนะคะเราอาจจะมองเป็นรูปตัวอักษรตัว Z หรือตัว Z ตัว Z นะคะมองข้างหลังสวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่เนี่ยมองเป็นรูปตัว Z หนึ่งตึ๊ดแล้วก็มาข้างหน้าแล้วก็มาข้างๆแล้วกลับย้อนกลับแบบนี้ก็ได้นะคะมันก็จะเหมือนกับเรามองเห็นทุกท่านทุกคนที่อยู่ในงานนี่คือเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งน้ำเสียงนี้เราควรจะแบบมีความเร้าใจแล้วก็สามารถดึงดูดคนผู้ฟังต่างๆได้ถูกไหมคะใช่ค่ะขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของงานด้วยถ้าเป็นงานที่แบบปาร์ตี้ควรจะเร้าใจถ้าเป็นงานประชุมวิชาการน้ำเสียงควรจะสุภาพหน่อยนึงแต่ไม่ว่าน้ำเสียงจะเป็นอย่างไรก็ตามแต่เสียงเราจะต้องดังเข้าไว้เสียงค่อยเขาจะไม่ได้ยินที่เราพูดเราควรที่จะเสียงดังเพื่อที่จะให้ผู้ที่เข้าร่วมงานได้ยินสิ่งที่เราพูดบนเวทีเรื่องถัดไปคือภาษาที่ใช้ก็ให้เหมาะสมกับคนที่เข้าร่วมงานอย่างที่พูดไปแล้วในคลิปที่2โดยเฉพาะภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีระดับการใช้ภาษาเนี่ยหลากหลายมากๆงานที่ไม่เป็นทางการเราใช้ภาษาระดับนี้งานเป็นทางการใช้ภาษาระดับนี้งานเป็นทางการมากๆอีกระดับหนึ่งถ้าเราใช้ภาษาที่เป็นงานทางการมากๆมาใช้กับงานที่แบบไม่เป็นทางการมันก็ไม่สนุกหรือเอาภาษาที่ไม่เป็นทางการ Hi everyone ไปใช้กับงานที่เป็นทางการมากๆมันก็ไม่เหมาะสมต้องเลือกใช้ภาษาสิ่งที่ครูพูดมาเยอะแยะมากมายในการเป็นพิธีกรภาษาอังกฤษยากไหมไม่ยากค่ะไม่ยากถ้าเราตั้งใจจริงเราจะต้องเริ่มจากวันนี้ลองทำดูนะคะสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือจะประสบความสำเร็จได้ต้องมีก้าวแรกทำอัดคลิปวิดีโอดูพัฒนาทำอัดคลิปวิดีโอดูพัฒนาแล้วเราจะเก่งโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยค่ะอยากจะฝากสุดท้ายไว้นะคะว่าเราจะต้องทำดูครูทีน่าไม่ใช่ครูที่ดีที่สุดครูที่ดีที่สุดของพวกเราทุกคนคือข้อผิดพลาดครั้งล่าสุดของเรา Your best teacher is your last mistakes ก็คือครูที่ดีที่สุดของพวกเราคือข้อผิดพลาดครั้งสุดท้ายของเราเราจะได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาดของเราถ้าเราไม่ทำเราจะไม่ได้เรียนรู้จากครูทีน่าวันนี้ก็ได้แต่ความรู้แต่ยังทำไม่ได้นะคะต้องลองไปทำดูแล้วเราจะทำได้ค่ะลองดูต้องขอบคุณครูทีน่ามากๆเลยนะคะสำหรับ3คลิปที่ผ่านมาในก้าวแรกบนเวทีสู่การเป็นพิธีกรมืออาชีพหวังว่าทุกๆคนจะได้รับความรู้ประสบการณ์แล้วก็เทคนิคต่างๆและนำมาปรับใช้ได้นะคะยินดีมากๆจ้ะแล้วขอให้ทุกคนไปทำนะคะลองเป็นพิธีกรดู You can do it